คือวันนี้นะครับถ้าคุณเปิดดูรายงานงบการเงินไตรมาส2ปี 2569 ของอิชิตันเนี่ยคุณจะเห็นตัวเลขกำไรสุทธิบรรทัดสุดท้ายพุ่งขึ้นมาถึง 8% เลยนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อน8%เลยใช่ครับคือนักลงทุนหลายคนเห็นตัวเลขสีเขียวแบบนี้ก็อาจจะยิ้มรับแล้วบอกว่าโหธุรกิจชาเขียวยังแข็งแกร่งมากใช่ค่ะคนส่วนใหญ่ก็คงคิดแบบนั้นแต่ถ้าเราลองขูดเปลือกนอกออกดูจริงๆนะครับกำไรก้อนนั้นอ่ะมันไม่ได้มาจากการขายชาเขียวเพิ่มขึ้นเลยครับแต่มันมาจากช่องโหว่ทางภาษีมูลค่าตั้ง36 ล้านบาทโอ้โห36 ล้านเลยนะคะครับวันนี้เราก็เลยมีรายงานจาก6โบรกเกอร์ชั้นนำเลยนะครับตั้งแต่ Asia Plus ไปจนถึงหยวนต้ากองอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับกลยุทธ์ของอิชิตันที่ตอนนี้ดูเหมือนเขากำลังพยายามจะสลัดภาพความเป็นเจ้าพ่อชาเขียวทิ้งไปอย่างสิ้นเชิงเลยคือแบบนี้ค่ะการดูแค่ตัวเลขกำไรสุทธิหรือว่าตัว net profit ในยุคนี้เนี่ยมันเหมือนการดูแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเลยนะคะฮะถ้าเราเอาเงินก้อน36 ล้านบาทที่คุณพูดถึงเมื่อกี้ออกไปก่อนครับซึ่งในทางบัญชีเนี่ยมันคือการได้สิทธิประโยชน์ลดหย่อนภาษี 200% จากการลงทุนพัฒนาชุมชนถูกไหมคะใช่ครับเป็นสิทธิประโยชน์ทางภาษีทีนี้เราจะพบความจริงที่มันซ่อนอยู่ข้างใต้ค่ะนั่นคือกำไรปกติจากการดำเนินงานหรือ normalized net profit จริงๆแล้วมันอยู่ที่ 273.2 ล้านบาทเท่านั้นเอง270 กว่าล้านใช่ค่ะซึ่งถ้าเราเอาไปเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขนี้มันลดลงถึง 12% เลยนะคะโหลดลง 12% เลยคืออารมณ์มันเหมือนเรารื้อตู้เสื้อผ้าหน้าหนาวแล้วไปเจอแบงค์พันอยู่ในกระเป๋าเสื้อนั่นแหละครับใช่เลยค่ะอารมณ์นั้นเลยคือมันทำให้เรารู้สึกรวยขึ้นในวันนั้นนะแต่มันไม่ได้แปลว่าเงินเดือนหรือรายได้หลักเราเพิ่มขึ้นจริงๆถูกต้องค่ะเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากซึ่งพอหักแบงค์พันใบนี้ออกไปเรากลับเจอว่ารายได้จากการขายในไตรมาส2เนี่ยมันอยู่ที่ 2,146.6 ล้านบาทโตขึ้น 11.3% จากไตรมาสก่อนก็จริงเพราะว่ามันเป็นช่วงไฮซีซั่นที่แบบอากาศร้อนจัดแล้วก็กำลังเข้าหน้าฝนด้วยใช่ค่ะไตรมาส2ของบ้านเราเครื่องดื่มจะขายดีอยู่แล้วแต่พอเทียบกับปีก่อนมันกลับหดตัวลงไปถึง 5%รอยรั่วตรงนี้มันเกิดจากอะไรครับคือต้นทุนแพงขึ้นหรือว่าคนเขากินชาน้อยลงกันแน่ครับคือมันเป็นคอมโบของความท้าทาย2ด้านพร้อมกันเลยค่ะด้านแรกเลยก็คือฝั่งต้นทุนเม็ดพลาสติก PET ที่เขาใช้เป่าขวดเนี่ยราคามันพุ่งสูงขึ้นมากในช่วงที่ผ่านมาซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันไปกัดกินอัตรากำไรโดยตรงเลยค่ะต้นทุนขวดมันแพงขึ้นใช่ค่ะส่วนด้านที่2ก็คือรายได้จากฝั่งการรับจ้างผลิตหรือพวกงาน OEM เนี่ยมันชะลอตัวลงเมื่อเทียบกับปีก่อนทีนี้พอธุรกิจหลักอย่างชาเขียวมันเริ่มโตช้าลงแถมยังมีเรื่องต้นทุนมาบีบคั้นอีกผู้บริหารเขาก็เลยต้องหาเครื่องยนต์ตัวใหม่มาขับเคลื่อนธุรกิจค่ะซึ่งตอนนี้เราจะเห็นชัดมากว่าน้ำหนักการลงทุนทั้งหมดมันถูกเทไปที่กลุ่มน้อนชาหรือเครื่องดื่มที่ไม่ใช่ชาอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะตรงนี้แหละครับที่ผมว่ากลยุทธ์เขามันน่าสนใจมากคือเขาไม่ได้แค่แบบเปิดตัวชารสชาติใหม่นะใช่ค่ะแต่เขาไปลุยเจาะตลาดน้ำด่างหรือตัวอิชิตัน Alkaline Water pH+ 8.5 แบบเต็มตัวเลยลุยหนักมากค่ะตัวนี้ใช่ครับตอนนี้เขาตั้งเป้ายอดขายทะลุ1,000 ถึง 1,200 ล้านบาทในปีนี้ไปแล้วแถมล่าสุดเพิ่งไปดึงไบรท์วชิรวิทย์กับโตศักดิ์สิทธิ์มาเป็นพรีเซนเตอร์สูตรใหม่ด้วยสูตรที่ผสมวิตามินดีกับว่านหางจระเข้ใช่ไหมคะใช่เลยครับคือทุ่มงบการตลาดหนักมากสัดส่วนรายได้ของน้ำด่างนี่กำลังจะขยับจาก 8% เป็น 11% ของพอร์ตบริษัทแล้วทำไมเขาถึงต้องมาเดิมพันหนักกับน้ำด่างขนาดนี้ครับคือเหตุผลหลักเลยนะคะมันเป็นกลไกเรื่องมาร์จิ้นล้วนๆเลยค่ะมาร์จิ้นเหรอครับใช่ค่ะน้ำด่างเนี่ยมันมีต้นทุนวัตถุดิบที่ควบคุมได้ง่ายกว่าชาเขียวเยอะเลยชาเขียวเราต้องพึ่งพาผลผลิตทางการเกษตรใช่ไหมคะดินฟ้าอากาศมีผลหมดจริงด้วยครับแล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือน้ำด่างมันอนุญาตให้บริษัทตั้งราคาขายแบบพรีเมียมได้ค่ะคือผู้บริโภคยุคนี้เนี่ยเขายอมจ่ายแพงกว่าเพื่อคำว่าสุขภาพนะคะน้ำด่างมันไม่ได้ขายแค่ความสดชื่นแบบที่ชาเขียวทำแต่มันขายฟังก์ชันเชิงสุขภาพเข้าไปด้วยเป็น functional drink ไปเลยใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะคือเมกะเทรนด์ที่จะมาช่วยดึงค่าเฉลี่ยกำไรต่อขวดให้มันสูงขึ้น เพื่อเอาไปชดเชยกับไอ้ต้นทุนพลาสติกที่มันแพงขึ้นที่เราคุยกันเมื่อกี้อะค่ะ โอเค ฝั่งสุขภาพก็คือเน้นดันมาจิ้นให้มันสูงขึ้น ใช่ค่ะ แต่พอพลิกมาดูอีกโปรเจกต์หนึ่งของเขาเนี่ยมันเหมือนเป็นหนังคนละม้วนเลยนะครับ โปรเจกต์ไหนคะ แบรนด์แทนพาวเวอร์ครับเครื่องดื่มชูกำลังขวดแก้วที่เพิ่งเปิดตัวมาด้วยราคาแค่10 บาท อ๋อตัวแทน Power ครับเขาตั้งเป้ายอดขายตั้ง300 ล้านบาทผมดูเกมนี้แล้วสงสัยมากเลย คือตลาดชูกำลังในบ้านเราเนี่ยมันคือสมรภูมิเลือดชัดๆเลยนะ โหเดือดมากค่ะตลาดนี้ ใช่ไหมครับ มีเจ้าตลาดที่แข็งแกร่งระดับโลกคุมพื้นที่อยู่แล้ว การที่อิชิตันเลือกดั้มราคาลงมาเหลือ10 บาท ส่วนกระแสแบรนด์อื่นที่ตอนนี้เขาหนีไป12 บาทกันหมดแล้วเนี่ย และยังไปจับมือกับบริษัท DKSH เพื่อจะกระจายของลงร้านโชห่วยทั่วประเทศอีก คือมันไม่เสี่ยงไปหน่อยหรอครับกำไรต่อขวดมันจะเหลือสักกี่สตางค์กันเชียว คือถ้าเรามองแค่ที่กำไรต่อขวดนะคะ มันบางเฉียบแน่นอนค่ะสำหรับราคา10 บาท แต่นี่มันไม่ใช่เกมของมาจินค่ะ มันคือเกมของปริมาณ แล้วก็การสร้างเกราะป้องกันหรือ defensive mode ค่ะ อ๋อ เกมปริมาณ ใช่ค่ะ สาเหตุที่อิชิตันเขาสามารถทำราคา10 บาทได้เนี่ยไม่ใช่เพราะเขาอยากจะยอมเฉือนเนื้อตัวเองนะคะ แต่เขาใช้ประโยชน์จากขนาดของสายการผลิตที่ใหญ่โตมโหฬารของเขาเนี่ยมาช่วยกดต้นทุนต่อหน่วยให้มันต่ำที่สุดค่ะ คือทำเยอะๆต้นทุนก็ยิ่งถูกลง ระดับเทพอย่าง DKSH ครับ ที่เขาสามารถเจาะลึกไปถึงร้านโชห่วยตามหมู่บ้านเล็กๆได้สบายๆเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนการทำสงครามกองโจรที่ค่อยๆกินพื้นที่ไปเรื่อยๆค่ะ โอ้โห สงครามกองโจรเลย ใช่ค่ะ การที่เขาตรึงราคา10 บาทไว้ได้ มันคือการสร้างกำแพงเมือง ไม่ให้พวกคู่แข่งหน้าใหม่ๆ เข้ามาเล่นในตลาดล่างได้ง่ายๆค่ะ เข้าใจแล้ว เพราะว่ามันคงไม่มีใครมีสายปานยาวพอที่จะมากดราคาชนกับอิชิตันในสเกลระดับนี้ได้แล้วล่ะค่ะ เป็นการใช้ economy of scale มาสร้างกำแพงเมืองนี่เอง ใช่เลยค่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้รบเองคนเดียวนะครับ ผมเห็นเขาใช้วิธีเกาะไปกับแบรนด์อื่นด้วย หรือที่เรียกว่าแบรนด์ collaboration อ๋อ ใช่ค่ะ อย่างการเอาแบรนด์เย็นๆ ไป cross กับไทโคโค่ทำเป็นชาสมุนไพรผสมน้ำมะพร้าว แปลกใหม่ดีนะคะ ครับ หรือการจับมือกับร้านเจียนชา ที่เป็นร้านชาจีนทำพวกชาอู่หลงพรีเมียมออกมา ซึ่งผมว่ามันฉลาดมากตรงที่เขาไม่ต้องมานั่งเสียเวลาปั้นแบรนด์ใหม่ให้คนรู้จักตั้งแต่ศูนย์ จริงค่ะ เป็นทางลัดที่ดีมาก แต่ทีนี้นะครับถ้าเราลองถอยออกมาดูภาพใหญ่ระดับโลกบ้าง ค่ะ ผมเห็นตัวเลขแปลกๆ ตัวหนึ่งในรายงานของโบรกเกอร์คือ สัดส่วนรายได้จากประเทศกัมพูชาของอิชิตันเนี่ยมันหล่นจาก 2% ลงมาเหลือ 0% เลย หายไปเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ หายแบบดื้อๆเลย การเสียตลาดระดับประเทศไปแบบนี้เนี่ยเขาเอาตัวรอดยังไงครับ คือการที่กัมพูชาหล่นหายไปเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สะเทือนโครงสร้างรายได้ส่งออกพอสมควรเลยค่ะ ครับ แต่สิ่งที่เราต้องโฟกัสก็คือปฏิกิริยาการตอบสนองของบริษัทค่ะ เขาไม่ได้พยายามจะเทเงินหรือทุ่มการตลาดเพื่อสู้รบในสมรภูมิที่พ่ายแพ้ไปแล้วนะคะ อ๋อ คือไม่ดันทุรัง ใช่ค่ะ เขาใช้วิธีเบนเข็มทับไปบุกตลาดใหม่ทันทีเลย ไม่ว่าจะเป็นการส่งไอ้น้ำด่างที่เราคุยกันเนี่ยไปที่มาเลเซีย แคนาดา ตะวันออกกลาง ไปจนถึงจีนแล้วก็ไต้หวันเลยค่ะ โห ไปไกลมาก แต่ว่านั่นยังไม่ใช่ไฮไลท์นะคะ เอาแล้วไฮไลท์คือตรงไหนครับ ตัวแบกที่แท้จริงในเกมต่างประเทศตอนนี้ก็คือตลาดอินโดนีเซียค่ะ อินโดนีเซีย ใช่ค่ะ บริษัทร่วมทุนที่ชื่อ PT Intris Pacific ที่นั่นเนี่ยสร้างส่วนแบ่งกำไรพุ่งทะยานไปถึง 85.3% เลยนะคะ โอ้โห 85.3% ใช่ค่ะ ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่แบบเข้ามากอบกู้สถานการณ์การส่งออกโดยรวมเอาไว้ได้ทั้งหมดเลยอะค่ะ 85.3% นี่มันเป็นการก้าวกระโดดที่แบบน่าตกใจมากนะครับ ใช่ค่ะเซอร์ไพรส์วงการมาก แต่พอผมเจาะลงไปดูรายละเอียดลึกๆนะครับ สินค้าที่มันขายดีถล่มทลายในอินโดนีเซียเนี่ยมันไม่ใช่ชาเขียวรสน้ำผึ้งมะนาวหรือรสข้าวญี่ปุ่นที่เราคนไทยคุ้นเคยกันเลยนะ เอ้าแล้วเป็นอะไรคะ มันคือชาไทยสีส้มๆเนี่ยแหละครับ แล้วก็มีพวกนมน้ำตาลทรายแดงหรือ brown sugar milk อ๋อ นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย คือการที่เขาไปทำตลาดต่างประเทศด้วยสินค้าที่แทบจะไม่มีความเป็นอิชิตันในสายตาคนไทยหลงเหลืออยู่เลยเนี่ย มันแปลว่าเขายอมทิ้งตัวตนเพื่อแลกกับยอดขายหรือเปล่าครับ มุมนี้เรามองว่ามันไม่ใช่การทิ้งตัวตนหรอกค่ะ ยังไงครับ
แต่มันคือความเป็นเลิศในการทำ localization ต่างหากค่ะ คือลองจินตนาการตามดูนะคะ อินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศมุสลิมขนาดใหญ่ แล้วก็มีประชากรวัยรุ่นเยอะมากๆ วัยรุ่นเยอะ พฤติกรรมการบริโภคของคนที่นั่นเนี่ยเขาจะผูกพันกับเครื่องดื่มที่มีรสชาติแบบเข้มข้น หวานมัน ชอบรสจัด ใช่ค่ะ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือแบรนด์เครื่องดื่มที่มาจากประเทศไทยเนี่ยจะถูกมองว่าเป็นของพรีเมียมในตลาดอินโดนีเซียเลยนะคะ คนบ้านเขามองของไทยพรีเมียม ถูกต้องค่ะ อิชิตันเขาก็แค่จับเอาเทรนด์พวกชานมไข่มุก หรือชาไทยที่มันกำลังฮิตๆเนี่ยมาใส่ขวดพลาสติกด้วยมาตรฐานการผลิตระดับสูงของเขา สิ่งนี้แหละค่ะ มันคือการยอมถอดหมวกอีโก้ของความเป็นแบรนด์ชาเขียวออก แล้วก็สวมหมวกของคนที่เข้าใจตลาดท้องถิ่นอย่างแท้จริงลงไปแทนค่ะ ฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยครับ ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยเพื่อที่จะซัพพอร์ตการบุกตลาดทั่วโลกในสเกลระดับนี้ได้เครื่องจักรหลังบ้านของเขาก็ต้องล้ำมากแน่แน่นอนค่ะ ๆผมเห็นในรายงานของโบรกเกอร์เนี่ยเขาพูดถึงสัดส่วนรายได้จากฝั่ง OEM หรือรับจ้างผลิตบ่อยมากใช่ค่ะ โตขึ้นเยอะเลย ๆผมขอเปรียบเทียบแบบนี้ได้ไหมครับคือไอ้งาน OEM ของอิชิตันเนี่ยมันก็เหมือนกับระบบ Cloud Computing สำหรับวงการเครื่องดื่มเลยโอ้โห เปรียบเทียบยังไงคะ Cloud Computing คือแบบแบรนด์ใหญ่ๆเขาไม่จำเป็นต้องมานั่งทุ่มงบเป็นพันๆล้านเพื่อสร้างโรงงานของตัวเองแล้วแค่เอาสูตรน้ำมาแล้วก็มาเช่าสายการผลิตของอิชิตันรันของให้เลยแบบนี้ถูกไหมครับ โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นกลไกชัดเจนมากเลยค่ะ ครับ และไอ้ตัวเซิร์ฟเวอร์ที่แบรนด์ต่างๆเขาแย่งกันมาขอเช่าเนี่ยมันก็คือเทคโนโลยีที่เรียกว่า Cold Aseptic Filling หรือการบรรจุเย็นแบบปลอดเชื้อนั่นเองค่ะ Cold Aseptic ใช่ค่ะ เทคโนโลยีนี้เนี่ยมันเป็นตัวเปลี่ยนเกมของวงการ Energen เลยนะคะ มันเจ๋งยังไงครับ คือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราจะบรรจุเครื่องดื่มลงขวดเราต้องเอาไป pasteurize หรือว่าใช้ความร้อนสูงมากเพื่อฆ่าเชื้อในขวดใช่ไหมคะ ครับ ความร้อนสูงฆ่าเชื้อ ซึ่งปัญหาคือไอ้ความร้อนเนี่ยมันไปทำลายรสชาติดั้งเดิมของพวกผลไม้หรือชาพรีเมียมไปหมดเลย รสชาติมันเพี้ยน ใช่ค่ะ แถมยังต้องใช้พลาสติกหนาๆเพื่อไม่ให้ขวดมันละลายตอนโดนความร้อนด้วย แต่ไอ้เจ้าตัวโคลาเซปติกเนี่ยมันจัดการฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยแล้วในระบบปิด และสามารถบรรจุลงขวดได้ในอุณหภูมิปกติเลยค่ะ แสดงว่ารสชาติก็ไม่เสีย ถูกต้องค่ะ รสชาติจะคงเดิมเป๊ะเลย และที่สำคัญคือมันทำให้เราใช้พลาสติกขวดที่บางลงได้มหาศาลเลยค่ะ ลดต้นทุนขวดได้อีก ใช่ค่ะ แถมสายการผลิตของอิชิตันเนี่ยยังสามารถทำความเร็วได้ถึง600ถึง900ขวดต่อนาทีเลยนะคะ โห 900 ขวดต่อนาที เร็วมากมิน่าล่ะ พวกแบรนด์น้ำผลไม้พรีเมียมอย่างอีฟถึงได้เลือกมาจ้างอิชิตันผลิตให้ ใช่ค่ะ เพราะเขาต้องการรักษารสชาติน้ำผลไม้แท้ๆเอาไว้นั่นเอง แถมในไตรมาส 3 นี้เนี่ยเห็นว่าเขากำลังจะปิดดีลลูกค้า OEM เจ้าใหม่อีกตั้ง2 รายด้วยนะครับคิวทองมากค่ะช่วงนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ คือยอดขายโตขยายตลาดใหม่ได้ ลูกค้าเช่าโรงงานผลิตก็เพียบแต่ถ้าเกิดหลังบ้านเขาคุมเรื่องต้นทุนไม่ได้เนี่ยกำไรมันก็สูญเปล่าอยู่ดีใช่ไหมครับถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ผมเห็นว่าเขาเจอปัญหาเรื่องพลาสติก PET แพงขึ้นเขาแก้เกมตรงนี้ยังไงครับเพราะตัวเลขกำไรปกติที่รายงานออกมามันฟ้องอยู่ว่ากำไรลดลงไปตั้ง 12% นี่แหละค่ะคือจุดตัดที่ใช้วัดกึ่นของผู้บริหารเลยค่ะเขางัดไม้อะไรมาสู้ครับอิชิตันเขาใช้กลยุทธ์การบริหารต้นทุนหลายๆมิติพร้อมกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือการเข้าไปทำสัญญาล็อกราคาซื้อขายล่วงหน้าล็อกราคาล่วงหน้าใช่ค่ะทั้งสำหรับตัวเม็ดพลาสติก PET แล้วก็น้ำตาลทรายเลยเพื่อเป็นการป้องกันความผันผวนของราคาในตลาดโลกค่ะคุมต้นทุนวัตถุดิบไปก่อนเลยใช่ค่ะส่วนอย่างที่2ซึ่งมันไปเชื่อมโยงกับเรื่องเครื่องจักรที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้ก็คือการใช้เทคโนโลยีไนโตรเจนinjection หรือการอัดก๊าซไนโตรเจนเข้าไปในขวดค่ะอัดไนโตรเจนเข้าไปทำไมครับกลไกของมันก็คือไนโตรเจนเนี่ยมันจะเข้าไปสร้างแรงดันภายในขวดค่ะทำให้ตัวขวดมันมีความแข็งแรงและคงรูปอยู่ได้แม้ว่าเราจะใช้พลาสติกที่บางลงมากๆก็ตามขวดบางลงแต่ไม่ยวบใช่ค่ะมันคือการรีดไขมันส่วนเกินในโครงสร้างต้นทุนบรรจุภัณฑ์ออกไปได้อย่างแยบยลเลยค่ะโอ้โหเจ๋งมากแล้วเรื่องภาษีความหวานนะครับผมจำได้ว่าทางรัฐบาลเนี่ยเขามีแผนจะปรับขึ้นอัตราภาษีความหวานระยะใหม่ด้วยนะซึ่งถ้าปล่อยไว้เครื่องดื่มที่น้ำตาลสูงต้นทุนมันต้องพุ่งกระฉูดแน่
เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่าอิชิตันเขาเตรียมตัวรับมือมาพักใหญ่แล้ว เขาทำยังไงครับ เขาใช้วิธีทยอยปรับสูตรลดปริมาณน้ำตาลในเกือบทุก Products ของเขา ให้มันลงมาอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ต้องโดนรัฐรีดภาษีเพิ่มค่ะ อ๋อ ปรับสูตรรอไว้เลย ใช่ค่ะ คือกลไกของภาษีความหวานเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้เป็นขั้นบันได ยิ่งหวานมากก็ยิ่งต้องจ่ายแพง การปรับสูตรล่วงหน้าของเขาเนี่ยไม่เพียงแต่ช่วยหลบเลี่ยงต้นทุนก้อนใหญ่ได้นะคะ แต่ในอีกมุมนึงมันยังไปสอดคล้องกับเมกะเทรนด์สุขภาพที่เราคุยกันตอนแรกเรื่องน้ำด่างด้วยค่ะ ก็คือวินวินเลยทั้งเรื่องภาษีแล้วก็เทรนด์สุขภาพ ใช่ค่ะ แต่ว่ามันมีกลยุทธ์หนึ่งที่ผมอ่านในรายงานแล้วถึงกับต้องขมวดคิ้วเลยครับ ตรงไหนคะ ในเอกสารเขาระบุว่าบริษัทเนี่ยมีการลดโปรโมชั่นและส่วนลดให้ยี่ปัวซาปัวเพื่อที่จะดึงราคาขายเฉลี่ยหรือ ASP ต่อหน่วยให้มันสูงขึ้น อ๋อ ประเด็นนี้ คือในมุมการเงินเนี่ยตัวเลขมันคงออกมาดูดีแหละครับมาจิ้นเพิ่มขึ้นแน่นอน ค่ะ แต่ถ้ามองในมุมของการสู้รบบนสนามจริง การไปบีบมาจิ้นของคนกลางแบบนี้เนี่ยถ้าผมเป็นเจ้าของร้านโชห่วย แล้วอิชิตันมาให้ส่วนลดผมน้อยลง ผมก็แค่ดันของคู่แข่งมาวางหน้าตู้แช่ แล้วก็เอาของอิชิตันไปซ่อนหลบไว้ข้างหลังตู้แทนสิครับ จริงค่ะ คือการทำแบบนี้มันไม่เท่ากับเอาอนาคตมาแลกกับกำไรระยะสั้นหรอครับ ข้อสังเกตของคุณเนี่ยแต่เข้าที่ใจกลางของความกังวลที่พวกนักวิเคราะห์เขามีต่ออิชิตันในตอนนี้เลยนะคะ แปลว่าโบรกเกอร์ก็กังวลเหมือนกัน กังวลมากค่ะ เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างแบรนด์กับตัวแทนจำหน่ายหรือดิสทริบิวเตอร์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก ใช่ครับ การที่บริษัทไปบีบมาจิ้นอีปัวเพื่อดึงราคาขายเฉลี่ยให้สูงขึ้น มันอาจจะทำให้งบในไตรมาสนี้ดูดีค่ะ แต่มันก็เสี่ยงที่จะสร้างรอยร้าวในช่องทางการจัดจำหน่ายได้เหมือนกัน ใช่เพราะยี่ปัวเขาคือคนปล่อยของ ถูกต้องค่ะ ในระยะยาวเนี่ยยี่ปัวเขามีอำนาจต่อรองสูงมากในการเลือกว่าจะดันสินค้าตัวไหน และนี่แหละค่ะคือสาเหตุหลักที่ทำให้บรรดาโบรกเกอร์หรือทาง Wall Street เนี่ยเสียงแตกออกเป็น2ฝั่งอย่างชัดเจนเลย งั้นเรามากางดูมุมมองของนักวิเคราะห์กันเลยดีกว่าครับ เป้าหมายราคาพื้นฐานที่แต่ละเจ้าให้กันมาเนี่ยมันสวิงตั้งแต่14 บาทไปจนถึง 16.80 บาทเลย กว้างมากค่ะ ฝั่งที่เชียร์ให้ซื้อเนี่ยเขามองเห็นความหวังอะไรในตัวอิชิตันครับ ฝั่งที่เชียร์แบบสุดตัวเลยนะคะเขามองข้ามเรื่องความท้าทายระยะสั้นพวกนี้ไปเลยค่ะ แล้วพุ่งเป้าไปที่ความเป็นเครื่องจักรผลิตเงินสดของบริษัทแทน เครื่องจักรผลิตเงินสด ใช่ค่ะ คือบอร์ดบริหารเนี่ยเพิ่งจะอนุมัติจ่ายเงินปันผลระหว่างการสำหรับครึ่งปีแรกออกมาที่ 0.45 บาทต่อหุ้น 0.45 บาท ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเราลองคำนวณดูนะ นี่คือ payout ratio หรืออัตราการจ่ายปันผลที่ปริมๆจะ 100% เลยนะคะ โห เกือบ 100%หมายความว่าได้กำไรมาเท่าไหร่ก็จ่ายหมดเลยเหรอครับ แทบจะหมดเกลี้ยงเลยค่ะ คือบริษัททำกำไรจากการดำเนินงานมาได้เท่าไหร่ ก็ควักกระเป๋าจ่ายคืนให้ผู้ถือหุ้นแทบทั้งหมด สิ่งนี้แหละค่ะ มันไปดันให้อัตราผลตอบแทนจากเงินปันผล หรือ dividend yield แบบคาดการณ์เนี่ย เฉลี่ยมันสูงถึง 6.8 ถึง 7.5% ต่อปีเลยนะคะ 7% กว่าเลย ใช่ค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าตัวเลขแบบนี้มันหาได้ยากมากๆ ในหุ้นกลุ่มอาหารและเครื่องดื่มบ้านเรา ฝั่งนี้เขาก็เลยประเมินราคาเป้าหมายกันไว้ที่ 16 ถึง 16.80 บาทค่ะ คือประมาณว่าไม่สนใจหรอกว่ายอดขายจะโตช้าลงไปนิดหน่อย ใช่ค่ะ ตราบใดที่บริษัทยังคุมต้นทุนได้ แล้วก็รีดกระแสเงินสดมาแจกปันผลได้ระดับ 7% ขนาดนี้เนี่ยนี่มันคือสวรรค์ของนักลงทุนสายปันผลชัดๆเลยนะครับ ถูกต้องเลยค่ะ สายปันผลชอบมาก แล้วฝั่งที่เขาเบรกหัวทิ่มล่ะครับ พวกที่แนะนำให้ถือ หรือว่าขายเนี่ยเขามองเห็นอะไรที่ฝั่งแรกไม่ได้มองครับ ฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยเขาจะเจาะลึกลงไปดูที่ product mix หรือว่าสัดส่วนโครงสร้างรายได้ค่ะ product mix ใช่ค่ะ เขาตั้งข้อสังเกตว่าการที่บริษัทหันไปพึ่งพารายได้จากฝั่ง OEM หรือรับจ้างผลิตมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันมาพร้อมกับข้อเสียเปรียบเชิงโครงสร้างอย่างหนึ่งค่ะ ข้อเสียเปรียบอะไรครับ คืองานรับจ้างผลิตเนี่ยมันได้แค่วอลลุ่มหรือปริมาณการผลิตที่เยอะก็จริง แต่มาจิ้นกำไรมันบางเฉียบเลยนะคะ เมื่อเทียบกับการที่เราขายสินค้าภายใต้แบรนด์ของตัวเอง อ๋อ คือทำเยอะแต่กำไรนิดเดียว ใช่ค่ะ นอกจากนี้ถ้าย้อนไปดูยอดส่งออกภาพรวม ถ้าเราหักเอาความสำเร็จระดับเทพของอินโดนีเซียออกไปนะคะ ประเทศอื่นๆ มันก็ยังอยู่ในสภาวะทรงๆตัวค่ะ คือมันยังไม่สามารถเติบโตขึ้นมาเพื่อชดเชยตลาดกัมพูชาที่หายไปได้แบบ 100% ในทันที เข้าใจละ
โบรกเกอร์กลุ่มนี้เขาก็เลยค่อนข้างกังวลเรื่องการเติบโตในระยะยาวค่ะก็เลยให้ราคาเป้าหมายเอาไว้แถวๆ14 บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วตัดใจเรื่องนโยบายของรัฐบาลล่ะครับอย่างตอนนี้ที่หน้าข่าวเขากำลังร้อนแรงเรื่องมาตรการแจกเงินไทยช่วยไทย plus เนี่ยโบรกเกอร์เขามีการหยิบยกประเด็นนี้มาประเมินไหมครับว่ามันจะช่วยกระตุ้นยอดขายให้อิชิตันด้วยหรือเปล่าเรื่องนโยบายรัฐนี่ก็เป็นอีกจุดที่โบรกเกอร์เขามองต่างมุมกันอย่างน่าสนใจมากเลยค่ะเขามองยังไงครับค่ายหนึ่งเขาวิเคราะห์ว่าเม็ดเงินอัดฉีดจากรัฐเนี่ยมันจะพุ่งตรงเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจฐานรากทันทีครับซึ่งกลุ่มผู้ใช้แรงงานหรือว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยก็น่าจะนำเงินก้อนนี้ไปจับจ่ายใช้สอยซื้อพวกสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปซึ่งมันก็เข้าทางเครื่องดื่มชูกำลังราคา10 บาทอย่างตัวแทน Power แบบเต็มๆเลยค่ะอ๋อคือคนรากหญ้ามีเงินก็ซื้อของถูกใช่ค่ะแต่อีกค่ายหนึ่งเขาก็มีมุมมองแย้งด้วยกลไกทางเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมนะคะแย้งว่ายังไงครับเขาบอกว่าในภาวะที่ค่าครองชีพมันตึงตัวแบบนี้เนี่ยประชาชนมีแนวโน้มที่จะนำเงินก้อนที่ได้ไปซื้อพวกของใช้ที่จำเป็นระดับพื้นฐานอย่างข้าวสารอาหารแห้งก่อนค่ะของกินของใช้ในบ้านก่อนใช่ค่ะสินค้าหมวดเครื่องดื่มเนี่ยอาจจะไม่ได้รับอานิสงส์มากอย่างที่คนคาดหวังกันซึ่งตรงนี้นะคะในฐานะที่เราเป็นผู้สังเกตการณ์เราไม่ได้มาฟันธงว่านโยบายนี้มันถูกหรือผิดนะคะครับใช่ครับเราแค่รายงานตามเอกสารใช่ค่ะเราแค่นำเสนอให้เห็นว่าเราจำเป็นต้องประเมินผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับกำลังซื้อของตลาดล่างอย่างเป็นกลางที่สุดค่ะจากข้อมูลที่มีทั้งหมดชัดเจนมากครับคือการรับฟังข้อมูลสถิติ หรือว่านโยบายต่างๆเนี่ยเราต้องมองให้ออกไปถึงกลไกพฤติกรรมผู้บริโภคที่มันซ่อนอยู่ข้างหลังด้วยจริงๆถูกต้องค่ะเอาละครับจากข้อมูลมหาศาลที่เราช่วยกันถอดรหัสออกมาทั้งหมดในวันนี้เนี่ยทั้งเรื่องงบไตรมาส 2ที่มีตัวเลขกำไรแฝงเรื่องภาษีซ่อนอยู่การเปลี่ยนผ่านธุรกิจไปสู่น้ำด่างเพื่อสุขภาพแล้วก็การลงมาเล่นตลาดชูกำลังราคา10 บาทรวมไปถึงการบุกตลาดอินโดนีเซียด้วยสินค้าอย่างชาไทยและการเปิดโรงงานรับทำ OEM แบบเต็มกำลังเยอะมากเลยนะคะใช่ครับสรุปแล้วตัวตนของอิชิตันในวันนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับถ้าจะให้สรุปกลไกทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะเรามองว่า ICHI หรืออิชิตันเนี่ยเขาไม่ใช่บริษัทชาเขียวแบบที่พวกเราเคยรู้จักกันในทศวรรษที่แล้วอีกต่อไปแล้วค่ะไม่ใช่บริษัทชาเขียวแล้วใช่ค่ะเขากำลัง transform ตัวเองอย่างหนักเพื่อให้กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานของอุตสาหกรรมเครื่องดื่มค่ะโครงสร้างพื้นฐานเลยเหรอครับใช่ค่ะคือเป็นบริษัทที่มีสเกลการผลิตมหาศาลเพื่อรับจ้างผลิตให้กับแบรนด์อื่นๆทั่วๆไปและในขณะเดียวกันเขาก็ใช้ประโยชน์จากสเกลที่ใหญ่โตนั้นน่ะมากดต้นทุนสินค้าแบรนด์ของตัวเองเพื่อรักษาส่วนแบ่งในตลาดล่างเอาไว้ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักลงทุนต้องโฟกัสต่อจากนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเลขรายได้ในบรรทัดสุดท้ายแล้วนะคะแล้วต้องดูอะไรครับแต่คือความสามารถในการรักษาอัตราการใช้กำลังการผลิตหรือ utilization rate ของโรงงานเขาตั้งหากค่ะรวมไปถึงความสามารถในการสร้างกระแสเงินสดเพื่อมาจ่ายปันผลได้อย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะโอ้โหวันนี้เราได้ลอกคราบตัวเลขงบการเงินจนมองเห็นถึงฟันเฟืองที่มันกำลังหมุนอยู่ข้างหลังธุรกิจจริงๆเลยนะครับใช่ค่ะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยก่อนจะล่ากันไปในวันนี้นะครับผมมีประเด็นหนึ่งอยากจะทิ้งท้ายให้ทุกคนลองเอาไปคบคิดกันต่ออะไรคะคือถ้ากลยุทธ์การลอกคราบเปลี่ยนตัวเองครั้งนี้ของเขามันสำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบค่ะแบบว่าน้ำด่างกลายเป็นรายได้หลักเครื่องดื่มชูกำลังสามารถยึดครองร้านชั่วห่วยได้สำเร็จตลาดอินโดนีเซียเติบโตทะลุเป้าและโรงงานรับจ้างผลิต OEM ของเขาเนี่ยเดินเครื่องเต็มกำลัง 100% ตลอดทั้งปีค่ะคุณคิดว่าในอนาคตอีกสัก10 ปีข้างหน้าเด็กรุ่นใหม่ที่เดินเข้าเซเว่นเนี่ยเขาจะยังรู้จักชื่ออิชิตันในฐานะแบรนด์ชาเขียวระดับตำนานที่มีขวดฝาสีๆอยู่ไหมครับโหเป็นคำถามที่น่าคิดมากนะคะใช่ไหมครับหรือว่าพวกเขาจะไม่มีภาพจำของแบรนด์นี้หลงเหลืออยู่เลยเพราะว่าอิชิตันเนี่ยได้กลายร่างเป็นเครือข่ายอุตสาหกรรมเครื่องดื่มระดับโลกที่แอบซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของแบรนด์ดังอื่นๆไปจนหมดสิ้นแล้วเป็นเรื่องที่น่าติดตามตอนต่อไปจริงๆค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณเช่นกันครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอหุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกันทันหุ้นไปพร้อมกันกดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อนแล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบ